ในที่สุดผมก็ได้มีโอกาสอัปเกรดตู้โชว์สักทีนะครับนี่ก็ไหนๆได้มีโอกาสทำแล้วก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมว่าการติดตั้งไฟสำหรับตู้โชว์แบบนี้ติดตั้งยากง่ายยังไงแล้วก็วิธีการติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามผมมาดูกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tip ครับผมตรงตู้โชว์ข้างหลังผมนี่ผมต้องการที่จะตกแต่งมันด้วยไฟมาต้องนานแล้วนะครับแล้ววันนั้นได้ไปเดินอีเกียมาเขาก็มีเป็นชุดไฟแบบนี้ผมก็ไปซื้อมาแล้วก็ทิ้งเอาไว้นานมากเลยประมาณเกือบปีได้แล้วมั้งครับผมซึ่งตอนที่ไปค้นเจอเนี่ยมดเข้าไปทำรังเรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากที่เอาไปตากแดดไล่มดออกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลองติดตั้งกันดูนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นรางไฟเวลาที่แกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสังเกตว่าตรงสายไฟเขาก็จะมีข้อต่อแบบนี้แล้วก็ตัวที่เป็นไฟกลมนะครับเวลาแกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งสังเกตว่าตรงข้อต่อของไฟก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งทั้ง2ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเดี่ยวๆจะยังใช้ไม่ได้นะครับเราต้องอาศัยการไปซื้อตัวจุดเชื่อมต่อมานะครับผมเขาจะเป็นสายแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูที่เชื่อมต่อไปที่หลอดไฟนะครับซึ่งของผมก็จะมีอยู่6ช่องแล้วก็ข้างนี้ก็เอาไว้ต่อกับอะแดปเตอร์ที่ต่อกับไฟบ้าน220โวลต์นะครับผมแล้วตอนที่เราจะต่อกับหลอดไฟนะครับเราก็จะใช้หัวต่อตัวนี้เอามาต่อกับอะแดปเตอร์เพราะฉะนั้นผมมีอยู่6รูผมก็จะต่อหลอดไฟได้6ดวงนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนที่เราซื้อหลอดไฟมาติดเราต้องดูที่อะแดปเตอร์ด้วยนะครับผมว่าเขามีรูให้พอหรือเปล่านะครับผมเมื่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไฟดวงกลมเนี่ยเขาก็จะติดตามอะแดปเตอร์นะครับสำหรับไฟที่เป็นแถวเขามีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งที่เขาเขียนว่าออโต้นะครับเราจะใช้ในตู้เสื้อผ้านะครับเวลาที่เราปิดตู้เสื้อผ้าไฟมันก็จะดับนะครับเวลาที่เปิดไฟมันก็จะติดขึ้นมาแต่ตรงนี้ผมใช้กับตู้โชว์ก็เป็นออนก็พอนะครับการเริ่มต้นติดตั้งนะครับเราวัดจากขอบนี้เข้าไป3เซนนะครับผมแล้วก็ทำเอาไว้2จุดหลังจากทำเครื่องหมายแล้วเราก็ขีดเส้นเลยนะครับเขาก็จะมีชุดติดตั้งมาให้นะครับนี้เราก็จะให้รูตรงนี้เข้าไปทาบเส้นพอดีนะครับผมหลังจากที่ทาบเส้นเรียบร้อยแล้วก็จุดเอาไว้นะครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้เราจะเจาะยึดลงไปแล้วเราก็ทำการเจาะรูเล็กๆนะครับเจาะให้มันมีตำแหน่งก็พอนะครับผมแล้วเขาก็จะมีชุดสกรูแบบนี้มาให้นะครับผมแล้วเราก็ยึดไปตามรูที่เราเจาะตำแหน่งเอาไว้ตามนี้นะครับหลังจากที่ยึดไปแล้วเราก็เอาไฟมาติดเลยนะครับส่วนสายที่ออกมาเขาก็จะมีเป็นกาว2หน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ลอกกาว2หน้าออกมาแล้วก็มาติดตามสายนะครับผมเอาไว้ข้างหลังสายแบบนี้แล้วก็ติดกาว2หน้าไปนะครับผมให้มันไปถึงข้างหลังซึ่งตรงข้างหลังนี้ถ้าเกิดว่ามีฝาหลังเราก็เจาะรูออกไปนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเอาเทปย่นมานะครับแล้วเราก็ตัดให้มันเท่ากับตัวแบบนะครับจากนั้นเราก็จะเห็นรูบางๆตรงนี้แล้วก็จุดเอาไว้แล้วตรงนี้เราก็วัดจากขอบลงมา3เซนนะครับผมเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะเจาะจริงจะอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ลอกเทปออกมาเลยนะครับจากนั้นเราก็เอาเทปมาแปะเลยนะครับผมโดยที่เราวัดเอาไว้แล้วเราก็เอาเทปมาแปะให้มันเท่ากับขอบนะครับแล้วเราก็เจาะรูเหมือนเดิมแล้วเราก็ลอกเทปออกมาเลยนะครับจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งโดยที่ยึดสกรูขึ้นไป2ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟขึ้นไปแต่ว่าของช่องนี้เขาจะมีฝาหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้สว่านในการเจาะรูออกไปนะครับแล้วก็ใช้ตะไบหางหนูในการแต่งรูนิดนึงก่อนที่เราจะสอดสายเข้าไปนะครับผมหลังจากที่สอดสายหมดแล้วเราก็ใช้กาว2หน้าในการติดสายขึ้นไปบนเพดานนะครับผมสำหรับการติดไฟวงกลมแบบนี้นะครับผมเราต้องมาหาจุดกึ่งกลางของตรงตู้ที่เราจะติดก่อนนะครับเมื่อเราได้จุดกึ่งกลางแล้วเราก็ทำการมาร์กจุดเอาไว้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็วัดจุดกึ่งกลางแล้วก็หาเส้นตั้งฉากนะครับผมแล้วเราก็ขีดเอาไว้เนื่องจากมันมีผนังอยู่ข้างหลังนะครับเราก็จะเริ่มจากการเจาะรูออกไปทะลุไปข้างหลังนะครับผม
นั้นเราก็แต่งรูกันนิดนึงจากนั้นเราก็เอาสายลอดไปเลยแล้วก็ในชุดเขามีตัวปิดรูมาให้นะครับผมแล้วก็งับสายแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นตัวปิดรูเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรางสำหรับเดินสายนะครับจะมีกาวอยู่ข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ติดตามเส้นขึ้นมาเลยแล้วก็การติดไฟก็จะมีอยู่2อย่างนะครับผมเราสามารถที่จะถอดกรอบมันออกมาแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับสกรูนะครับผมแล้วก็อาจจะทำการยึดสกรูขึ้นไป2จุดแล้วก็เอาไฟใส่เข้าไปแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือการที่เราใส่แผ่นนี้เข้าไปนะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นกาว2หน้าแบบนี้แล้วก็ติดลงไปตรงส่วนที่โค้งโอเคแล้วเราก็กำหนดตำแหน่งนะครับผมตรงจุดที่ต่อกับรางเดินสายเลยนะครับแล้วเราก็ติดเข้าไปสำหรับการติดกาวแบบนี้เราควรจะกดทิ้งเอาไว้ประมาณ30วินาทีนะครับจากนั้นมันก็จะมีฝาปิดรางเดินสายอย่างนี้นะครับโอเคเท่านี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยเราก็เอาหัวต่อของแต่ละดวงนะครับผมเอามาต่อรวมกันที่อะแดปเตอร์นะครับของผมก็6ดวงพอดีเลยนะครับผมเป็นไงครับผมแสงสีวอร์มไว้เนี่ยก็จะทำให้ชั้นของเราดูดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมจากดูเป็นชั้นธรรมดานะครับแล้วพวกของโชว์ที่อยู่ข้างในก็จะดูเด่นขึ้นด้วยนะครับผมพูดถึงการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับผมว่าใครๆก็ทำได้มันอาจจะมีจุดยากอยู่นิดนึงก็คือการเก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นกาว2หน้าแบบนี้นะครับผมติดไปตามขอบต่างๆเพื่อซ่อนสายนะครับผมหลังจากที่เราเก็บสายเรียบร้อยชั้นของเราก็จะดูดีนะครับผมสำหรับไฟกลมก็จะเหมาะกับตู้โชว์นะครับผมแล้วก็จะเปิดเฉพาะตอนที่ถ้าเกิดว่ามีแขกมาส่วนไฟที่เป็นรางแบบนี้เราอาจจะใช้ติดตู้โชว์ก็ได้หรือว่าจะไปติดเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาเราก็จะมีไฟส่องไปที่เสื้อผ้าของเรานะครับผมแล้วหลังจากที่ปิดตู้เสื้อผ้ามันก็จะดับเองนะครับผมก็หวังว่าวิธีการติดตั้งในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการที่เอาไปติดตั้งตู้โชว์ของทางเพื่อนๆเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ